เกือบไม่ได้ทำกะเพราไก่ไข่ดาวกินแล้วนะคะวันนี้เพราะว่าไก่ที่แช่ไว้มันดันแข็งนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันแข็งนะคะ กว่าจะละลายแบบรวดเร็วออกมาแล้วก็หยิบออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะเอาน้ำใส่เข้าไปแล้วก็ขยี้ให้มันแยกตัวออกจากกันอันนี้ใช้เวลามากเลยนะคะรู้สึกว่าเหนื่อยมากในการแยกไก่ออกจากกันเสร็จแล้วก็ใส่ผักที่เราอยากกินเข้าไปนะคะบางคนอาจจะไม่ชอบกะเพราใส่ผักแต่เราชอบกินผักเราก็เลยขอใส่ผักด้วยละกันนะคะแล้วก็ผัดให้มันเข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วยนิดหน่อยนะคะใส่จานกินเรียบร้อย